ว่ายังเช้าฉันก็ยังเห็นแม้ไม่ใช่คนพิเศษไม่ได้สำคัญสำหรับเธอเป็นคนโทรตอนเช้าคอยโทรถามแต่ห่วงใยอยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นไงในเวลาที่เธอไม่ลืมไปแม้เธออาจไม่เห็นกันในบางวันที่เธอไม่ภูมิใจฉันได้แค่เพียงแค่ทุกอย่างที่เธอบอกจะนานเท่าไรไม่ว่าเมื่อไร